นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับปี 2568 ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะว่าปีนี้มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะภาษีทรัมป์นะฮะรวมถึงสถานการณ์ไม่สงบนะฮะระหว่างไทยกับกัมพูชาและเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารายการถกไม่เถียงของเราก็เปิดพื้นที่ให้กับคุณผู้ชมประชาชนทั่วไปนะฮะร้องเรียนเข้ามาในรายการนะฮะเราเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เรื่องของน้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับก็มีหลายคนประชาชนร้องเรียนเข้ามาสอบถามว่าเนี่ยพอน้ำท่วมแล้วเราจะไปยังไงกันต่อขอความช่วยเหลือหนึ่งในประเด็นที่มีการถามเข้ามาก็คือเรื่องของประกันว่าเขาทำประกันไปแล้วเนี่ยขั้นตอนในการที่จะไปขอเคลมประกันเนี่ยน้ำท่วมมันเกี่ยวไหมได้ไหมแล้วต้องทำอย่างไรนี่นะฮะคือปัญหาที่ประชาชนเจออยู่นะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะเรายังไม่ลืมนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตแล้วกันเพราะเราอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาจากเหตุการณ์น้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในประเด็นนี้แหละครับก็คือเรื่องของประกันภัยซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยอยู่ในรายการกับเรามาตอบคำถามนะฮะมาตอบคำถามจากคปภ.เลยนะครับว่าคุณผู้ชมมีขั้นตอนอย่างไรมีสิทธิ์อย่างไรในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันนะครับขอต้อนรับท่านอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ครับสวัสดีครับท่านครับขอบคุณท่านรองนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเป็นคำถามที่ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะในอินบ็อกซ์ของเลยท่านฮะจริงๆถามมาหลากหลายเรื่องนะฮะแต่หนึ่งในเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ก็คือน้ำท่วมเอาอย่างนี้ฮะก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนต่างๆแล้วหาคำตอบให้กับประชาชนครับคปภ.มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคปภ.หน้าที่หลักจริงๆฮะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจก่อนนะฮะหน้าที่หลักคืออะไรทำงานในส่วนไหนยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องกับประกันภัยยังไงฮะคือถ้าเราอ่านชื่อสำนักงานเราจะรู้สึกว่ายาวมากนะครับคปภ.ผมอยากให้เน้นคำว่ากำกับแล้วก็คำว่าส่งเสริมถามว่าเราทำหน้าที่อะไรนะครับหนึ่งเรามีหน้าที่กำกับดูแลนะกำกับดูแลบริษัทประกันภัยและคนกลางทั้งหมดนะเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ฐานะการเงินนะต้องกำกับให้มีความมั่นคงเข้มแข็งพร้อมรองรับความเสี่ยงนะครับพฤติกรรมที่มีต่อผู้บริโภคนะจะต้องแฟร์นะครับตั้งแต่กระบวนการขายนะครับจนถึงกระบวนการเคลมเรียกร้องสินใหม่นะการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะก็มีคนถามว่าเอ๊ะการส่งเสริมกับการกำกับมันขัดแย้งกันหรือเปล่านะจริงๆเราต้องเรียนว่าการส่งเสริมให้เขาเติบโตอย่างมั่นคงแข็งแรงนะจำเป็นเพราะว่าเขาจะต้องเป็นพื้นฐานรองรับความเสี่ยงนะครับใหญ่ๆของประเทศนะครับอย่างกรณีน้ำท่วมปี 54เราจะเห็นได้ว่าบริษัทประกันธุรกิจทั้งระบบเนี่ยรับความเสี่ยงไป 400,000 กว่าล้านนะครับณวันนั้น 400,000 กว่าล้านเหรอใช่ครับมีคำถามกับเราตั้งแต่หลักพันล้านหลักหมื่นล้านพอขยับมาแสนล้านนะครับคำถามมากมายครับว่าบริษัทประกันยังจะคงอยู่ไหมระบบประกันจะล่มสลายลงไปหรือเปล่านะครับเราผ่านวิกฤตแบบนั้นมาได้นะครับณวันนั้นเราต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเรากำกับเขาอย่างเข้มแข็งส่วนที่สองคือเราส่งเสริมให้เขาเติบโตผมเรียนต่อนะจากจุดนั้นนะครับมันมีบางอย่างที่เราเรียกว่าเป็นการถอดบทเรียนแล้วกันนะเราเห็นภาพของการที่อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมขนาดใหญ่มีการทำประกันนะรองรับความเสี่ยงเป็นจำนวนมากนะครับเราก็เลยเริ่มมีการส่งเสริมนะส่งเสริมในอีกมุมหนึ่งก็คือส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เข้าถึงประกันภัยถ้าอย่างนี้นี่ผมโปรยเห็นคุณผู้ชมคงเห็นภาพแล้วนะฮะว่าการทำหน้าที่ของคปภ.คืออะไรคราวนี้ผมขอเจาะไปที่เรื่องของน้ำท่วมครั้งนี้หน่อยครับผมน้ำท่วมครั้งนี้คือนี่เป็นคำถามหลายๆท่านที่ถามเข้ามาบางคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนเขาพยายามเคลมไปแล้วนานเหลือเกินบริษัทประกันเราไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทประกันทั้งสิ้นนะฮะแต่พูดถึงภาพรวมๆนานเหลือเกินขั้นตอนกว่าจะapproveกว่าจะอนุมัติแล้วบางทีก็บางคนก็บอกนะเนี่ยทำประกันไปเท่านี้เคลมมาทำไมน้อยจังนะอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นประชาชนเราเป็นตัวแทนประชาชนเนาะก็ต้องเรียนถามท่านว่ามาตรฐานหรือมาตรการในการที่จะทำการเคลมอันนี้มันอยู่ในการกำกับของคปภ.ด้วยครับอยู่ในการกำกับดูแลของเราจริงๆต้องเรียนว่างี้เรามีประกาศว่าด้วยการประวิงการจ่ายสินใหม่นะครับที่บอกว่าถ้าหลักฐานครบ15 วันคุณไม่ได้จ่าย
ถือว่าคุณตั้งใจถ่วงเวลา อ๋อให้เวลา15 วันเท่านั้นต้องอยู่ในกรอบ ได้ นี้ รับเอกสารครบต้องอยู่ในกรอบนี้ครับ หลักการเป็นแบบนี้นะครับ แต่ในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ต้องเรียนว่าท่านเลขาธิการให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ เรามีการเชิญประชุมภายในผู้บริหารนะครับกับทีมภูมิภาค เรามีการเชิญภาคธุรกิจเพื่อร่วมหารือนะครับในหลายกรอบหลายครั้งนะครับท่านลงพื้นที่หลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็จะเรียนว่ากรณีรถเนี่ยนะครับตอนนี้เราคุยกันว่าถ้ารถที่ทำประกันแล้วคุ้มครองน้ำท่วมนะถ้าเสียหายสิ้นเชิง7 วันต้องจ่ายผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลาเราบอกว่าเอกสารครบ อันนี้สำคัญคปภ.เป็นองค์กรที่ทันสมัยนะครับคือเรามีระบบฐานข้อมูลการประกันภัยนะเพราะฉะนั้นมีคนถามเราว่าเอ๊ะกรมธรรม์อยู่ในรถแช่น้ำ5 วันแล้วเปื่อยไปแล้วนะครับหรือไม่ก็พัดไปกับน้ำแล้วนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับต้องเรียนว่าตอนนี้ตัวบริษัทประกันภัยเองมีข้อมูลของท่านข้อมูลของท่านถูกลิงก์เข้ามาเก็บรวมที่เรานะที่เป็น Insurance Bureau System ครับอ๋อเหรอฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแสดงตัวตนของท่านนายอะไรนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับเราสามารถเช็คได้เลยกรมธรรม์ไม่อยู่ก็เคลมได้อย่างไรก็ตามมันจะมีเคสที่บอกว่าถ้าเป็นทุนประกันเคลมทุนประกันจะต้องใช้ตัวเล่มรถซึ่งจากการลงพื้นที่ผมเล่าให้ฟังนะผมก็ได้ลงพื้นที่ไปนะบริษัทประกันส่วนใหญ่บอกว่าเล่มส่วนใหญ่อยู่กับลูกค้านะครับถ้าเล่มสูญหายไปมีการประสานกับขนส่งแล้วครับกรมการขนส่งทางบกก็รีบดำเนินการให้ทันทีเพราะฉะนั้นเคลมพวกนี้ไม่ช้าแน่นอนนะครับอ้าวแล้วถ้าสมมุติเกิดไม่ได้ total loss ไม่ได้เสียหายสิ้นเชิงอะครับอันนี้จะมีการประเมินมันมีเกณฑ์ไหมฮะเราที่ให้บริษัทประกันเรามีเกณฑ์นะครับแต่เราบอกว่านี่คือเกณฑ์ที่ใช้กับหลักการทั่วไปหมายถึงว่าคปภ.มีเกณฑ์ให้กับบริษัทประกันทุกบริษัทนี่คือเกณฑ์ของเราตั้งเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นแค่เกณฑ์เบสิกถูกต้องเบื้องต้นถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับมีเกณฑ์แบ่งเป็นกี่ระดับอะไรยังไงครับผมพูดถึงรถสันดาปก่อนแล้วกันรถที่ใช้น้ำมันพูดง่ายๆถ้าน้ำท่วมถึงพื้นรถเป็นระดับ A นะครับการชดใช้อยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000ครับระดับ B นะครับน้ำท่วมถึงเบาะ 15,000 ถึง 20,000C ขึ้นไปก็คือส่วนล่างของคอนโซลนะครับก็จะเป็นไม่เกิน 30,000นะครับ D คือเหนือคอนโซล 30,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ E คือท่วมมิดคันอันนั้นคือจ่ายทุนประกันตามระดับน้ำที่ท่วมนี่คือพาราเมตริกเบื้องต้นตามระดับน้ำนะแต่ไม่ได้แปลว่าสมมุติเราโดนระดับ4นะครับแล้วเขาประเมินว่าเสียหายทั้งคันอันนี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านพูดมานี่คือมันตรงใจผมเลยเพราะว่าถ้าบางคันคืออาจจะไม่ได้ท่วมมิดทั้งคันนะไม่ได้เป็นตามระดับน้ำนะเฮ้ยแต่มันเหมือนทั้งคันมันไปอ่ะทางกปภ.มีแนวทางหรือว่ามีมาตรฐานอย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับวิธีการประเมินหรือว่าวิธีการที่ทางคปภ.กำกับดูแลบริษัทประกันในการจ่ายวันนี้ชัดเจนมากนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หลายท่านก็เป็นแฟนรายการนี่คือเรื่องรถเนี่ยก็บอกถกไม่เถียงนี่คือนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศในการที่จะรักษาสิทธิ์ให้กับผู้บริโภคพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyทุกเช้าวันเสาร์การ์ตูนสนุกรออยู่ Mars Rider Sage และ Wonderful Pretty Kill ห้ามพลาด ตื่นมาเจอกัน 7 นาฬิกาตรง ทางช่อง 7 HD ที่นี่ที่เดียว เพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอ่ะอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ ผมเชื่อว่าเร็วกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเยอะไม่เคลียร์อยู่ดีครับ ไม่ปกติแน่ พบกับผมทินโชค กมลกิจในรายการถกไม่เถียงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:20 นาทีเป็นต้นไป เงินทองของจริง สัปดาห์นี้พบกับเจาะลึกเทรนด์ธุรกิจน่าจับตามอง 2569 เดือนเดียวเท่านั้นคนละครึ่งเฟส 2 รายการเงินทองของจริง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 นาทีทางช่อง 7 HD กด 35 สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ ก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาครับรายการถกไม่เถียงคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบสำนักงานคปพ.นะครับท่านอดิศรนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปขยายความเพิ่มเติมเดี๋ยวทวนกันนิดนึงนะฮะทางคปพ.เองมีเกณฑ์กำหนดนะมาตรฐานในการเคลมเรื่องของรถที่ถูกน้ำท่วม ครับกรณีนั้นเป็นรถน้ำมันนะครับ เป็นรถสันดาปก่อนนะรถสันดาปก่อนนะครับก็คือจะเป็นระดับ A B C D อะไรก็ว่าไปซึ่ง A ก็ถึงล้อใช่ไหมฮะ B ก็ถึงเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ระดับซึ่งแต่ละระดับก็จะมีการจ่ายสินไหมที่แตกต่างกัน ถูกต้องครับ นะครับแต่คราวนี้คำถามมันเกิดขึ้นว่าแล้วถ้าสมมติเกิดน้ำท่วมเนี่ยรถของผมอ่ะท่านนะฮะมันอยู่ระดับแค่ประมาณใต้คอนโซลยังไม่ถึงท่วมมิดคันแต่สุดท้ายคือเฮ้ยมันสตาร์ทไม่ได้เลยพังเลยน้ำเข้าเครื่องนู่นนี่นั่นไอ้แบบนี้มันไม่ใช่แค่ระดับ3หรือเปล่าหรือระดับ D หรือเปล่าหรือระดับ C หรือเปล่าอันนี้ทางคปพ.มีแนวทางอย่างไรให้กับบริษัทประกันที่จะคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเป็นธรรมด้วยนะฮะอย่างที่ผมเรียนนะคือเกณฑ์เนี่ยทำเป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับถ้ามันเข้าเกณฑ์เบื้องต้นพวกกันเห็นว่ามันเหมาะสมนะครับทุกอย่างก็จะจบนะแต่ถ้ากรณีสมมุติว่าเป็นระดับ C ระดับ D แต่ความเสียหายเนี่ยมันเกิน 70% ของราคารถนะกรณีแบบนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายคืนทุนประกันนะซึ่งเราดูข้อเท็จจริงเป็นหลายกรณีนะวันนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันเฉพาะสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ไม่เหมือนที่อื่นด้วยตอนนี้เรากำลังเจอรถที่โดนน้ำท่วมขัง5 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยณการหารือระหว่างเรากับภาคธุรกิจนะครับเบื้องต้นเราบอกว่าแม้เป็นระดับ C หรือ D นะครับถ้าบริษัทเองเนี่ยเห็นว่าการซ่อมนั้นเนี่ยนะครับอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตนะครับหรือความเสียหายนั้นน่าจะเกิน 70% นะครับให้เขาใช้ดุลพินิจจ่ายทุนประกันได้เลยซึ่งตอนนี้หลายที่ก็ใช้เกณฑ์นี้นะครับในการจ่ายอยู่งั้นผมถามในมุมผู้บริโภคถามในมุมของประชาชนเลยนะครับแสดงว่าเราก็ต้องให้ดุลพินิจของบริษัทประกันเป็นคนประเมินไม่ใช่บริษัทรถยกตัวอย่างสมมติผมขับรถยี่ห้อนี้ผมอาจจะให้ศูนย์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของรถยี่ห้อนี้ประเมินว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะอันนั้นคือเกิดข้อพิพาทแล้วอันนี้เรากำลังจะบอกว่าก่อนเกิดข้อพิพาทเลยบริษัทประกันลงพื้นที่ไปดูปุ๊บโอ้ไม่ไหวไม่ควรซ่อมละจ่ายทุนเลยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะจ่ายผิดเกณฑ์คปพ.ผมเรียนอย่างนี้ฮะ
ในสถานการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของหาดใหญ่นะณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้พนักงานแค่ตรงนั้นนะครับท่านเลขาเนี่ยมอบให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิ์นะสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์จากกรุงเทพลงไปนะสมทบด้วยนะตอนนี้อยู่ที่นั่นเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเราเป็นเชิงรุกนะเราจะเข้าไปที่บริษัทแต่ละแห่งนะครับเพื่อมอนิเตอร์ตัวเลขว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ลูกค้าเคลมกับคุณกี่รายนะครับเข้าข่ายสินไหมทดแทนแบบสิ้นเชิงเท่าไหร่นะครับแบบบางส่วนเท่าไหร่คุณจัดการเรื่องนี้อย่างไงนะครับเขาก็จะต้องแสดงให้เราเห็นว่าเขามีความตั้งใจนะครับจริงจังอย่างที่เราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ทุกเรื่องนะครับจบในเร็ววัน เพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจมีความสำคัญต่อภาคใต้มากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำให้เขากลับสู่ภาวะที่เขาสามารถทำธุรกิจต่อได้เร็วที่สุดครับแล้วที่ผ่านมาเท่าที่ท่านลงพื้นที่เองท่านเลขาลงพื้นที่เองเจ้าหน้าที่ของคปภ.ลงพื้นที่เองการให้ความร่วมมือของบริษัทประกันในเที่ยวเนี้ยในรอบเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับค่อนข้างดีนะครับผมเรียนว่าเราได้รับฟีดแบ็กเชิงบวกจากผู้ประกันนะครับหลายรายนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องร้องเรียนเองเนี่ยนะครับน้อยมากยังมีประปรายแล้วก็ท่านผอ.ภาคก็ไกลเกลี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ไกลเกลี่ยนะส่วนที่เป็นส่วนที่เราเห็นนะส่วนใหญ่ที่กำลังทำงานอยู่อันนั้นต่างหากที่เรากำลังเร่งกระบวนการบอกว่าคุณต้องทำงานให้เร็วกว่านี้ครับคุณต้องประเมินให้เร็วกว่านี้นะครับเคสไหนที่เรามองไปปุ๊บเนี่ยนะสมมุติเป็นประกันทรัพย์สินนะครับแล้วเขามีการทำประกันที่ไม่เต็มมูลค่าทรัพย์นะถ้าคุณเข้าไปในสถานที่ปุ๊บคุณมองด้วยตาเนี่ยคุณรู้เลยว่าเกินทุนสิ่งที่คุณควรทำคือเสียหายสิ้นเชิงแล้วรีบจ่ายนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่ประกาศภัยพิบัติเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยเขาถ่ายรูปน้ำท่วมมาถึงระดับหนึ่งคุณจ่าย 20,000 ได้เลยครับหลักการนี้คุยกันว่าจ่ายภายใน3 วัน 20,000เนี่ยไม่ใช่เงินเยอะนะคือเราต้องการให้ประชาชนได้รับการเยียวยาและฟื้นฟูเร็วที่สุดเพราะว่า 20,000 นี่คือเป็นการพ่วงอัตโนมัติถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับถูกต้องไม่ใช่เป็นการซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยท่านดูภาพอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้มันดูประเมินด้วยสายตาว่าอย่างนี้มองด้วยตาก็รู้ครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ในตึกแถวแล้วมันมิดเลยเนี่ยใช่ไหมท่านก็คือ 20,000 ทำงานเลยคือเห็นแล้วมันไม่ต้องมานั่งผมต้องเรียนก่อนฮะว่าถ้าใช้เป็นอาคารพาณิชย์นะอาคารพาณิชย์ต้องซื้อเพิ่มนะครับมันจะมีบ้านอยู่อาศัยโอเคจะได้ชัดเจนถ้าบ้านอยู่อาศัยเนี่ยจ่ายเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องประเมินจ่ายได้เลยอันนี้คือขั้นพื้นฐานครับแต่ถ้าสมมติผมบ้านอยู่อาศัยแต่ผมซื้อเพิ่มมันก็ต้องไปดูที่หลักการคือ 20,000 บาทแรกจ่ายก่อนได้ก่อนที่คุยถ้าซื้อเพิ่มจ่ายเพิ่มอีก10,000ก่อนที่เหลือค่อยประเมินประเมินความเสียหายเดี๋ยวค่อยประเมินตามหน้างานจริงถูกครับกรณีอาคารพาณิชย์กรณีของกรมธรรม์ความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับเราก็บอกว่ามองไปปุ๊บเนี่ยนะครับหลักการพื้นฐานคือ 30,000 จ่ายเลยแต่ผมเรียนตามข้อเท็จจริงเลยนะที่ผมลงไปในพื้นที่เนี่ยเราเจอสต็อกโรงงานเบเกอรี่แห่งหนึ่งนะครับสต็อกเขาราคาประมาณสัก50 ล้านโหสต็อกของ50 ล้านแสดงว่าเขาเตรียมการเขาสต็อกเยอะเหมือนกันคือเดิมปกติเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่จะเป็นการท่องเที่ยวนะครับจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเขาบอกผมว่าปกติเขาสต็อก20นะช่วงนี้เขาสต็อก50นะโอ้โหเกิดน้ำท่วมเขาซื้อเพิ่มไหมฮะเขาซื้อทุนประกันไว้4.7 ล้านโอ้น้ำท่วมเนี่ยเขาซื้อไว้4.7 ล้านโอเคน้ำท่วมซื้อบริษัทเข้าไปปุ๊บนะครับเห็นสภาพเห็นสต็อกที่เสียหายเขาบอกผมจ่ายเต็มทุนเลยครับภายใน3 วันผมเสนอจ่ายเต็มทุนเลยคือเราจะบอกว่าที่เราคุยกับภาคธุรกิจนี่คือเกณฑ์พื้นฐานเรายังเปิดช่องให้เขาใช้ดุลพินิจนะครับแต่เราบอกว่าเบื้องต้นนะถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย 20,000 นะคุณจ่ายเลยนะครับนะ30,000 นะสำหรับอาคารพาณิชย์กับพวกโรงงานที่ซื้อภัยน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยนะคุณจ่ายเลยนะแต่ว่าด้วยตาที่คุณมองเนี่ยถ้าคุณเห็นภาพที่ชัดเจนไม่จำเป็นนะครับอย่าใช้ระบบการประเมินปกติที่บอกเฮ้ยเดี๋ยวรอประเมินก่อนว่าสุทธิแล้วมันเสียหายเท่าไหร่
เราจะไม่ใช้ระบบนั้นนะครับจากที่เราลงไปพูดคุยกับบริษัทเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นโดน total loss อยู่แล้วกรุณาจ่ายลิมิตเลย ท่านรองสิ่งที่ท่านพูดนี้มีความสำคัญอย่างมากนะฮะให้กับผู้ที่ซื้อประกัน และผู้ที่ได้รับความสูญเสียความเสียหายครั้งนี้มันสำคัญ เพราะเขาจะได้มีข้อมูลว่าสมมติเกิดนะผมไม่ได้บอกมันมีนะแต่สมมติเกิดบริษัทประกันแล้วบอกอย่างที่ท่านพูดอ๋อเหรอเดี๋ยวต้องขอประเมินก่อนหน้านู่นนี่นั่นดึงเกมดึงเชงไปเรื่อยๆเฮ้ย ตอนนี้เรามีทีมเข้าทุกบริษัทครับตอนนี้สาขาของทุกบริษัทเนี่ยทีมของกปภ.เข้าไปอัปเดตข้อมูล เรียกว่าวันเว้นวันเพราะอาจจะมีทีมไม่พอเท่ากับบริษัทที่มีแต่อัปเดตข้อมูลแทบจะวันเว้นวันคือผมต้องเรียนนี้นะตัวที่เป็นความเสียหายบางส่วนมันต้องมีการซ่อมแซมมันอาจจะมีข้อจำกัดอย่างอื่นนะอย่างรถยนต์เนี่ยเราจะเจออู่ในพื้นที่เองก็ได้รับความเสียหายต้องมีการกระจายรถออกนะอย่างอาคารเองเนี่ยถ้าเป็นการซ่อมแซมนะมันก็จะต้องรอช่างก็จะมีคิวช่างอีกนะอันนั้นคือข้อเท็จจริงแต่ถ้าเราบอกว่าเรามองไปปุ๊บเสียหายสิ้นเชิงไม่ต้องรอประเมินคุณจ่ายได้เลยอันนี้สำคัญอันนี้ผมว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของการประเมินเรื่องของการดูหน้างานเรื่องของระยะเวลาในการจ่ายด้วยครับถ้าเห็นว่าเป็น total loss อีกทีเดียวนิดเดียวฮะถ้าเป็น total loss อย่างบริษัท ลด7 วันนะครับทรัพย์สิน3 วันแสดงว่าโทษนะกลับมาที่เคสที่ท่านบอก4 ล้าน 7ก็ภายใน3 วันครับพอเขาเห็นปุ๊บเฮ้ยท่วมหนักนี้ไปหมดเลย4 ล้าน 7ปุ๊บภายใน3 วันจ่ายเลยครับอันนี้คือเข้าไปคุยกับเจ้าของนะครับผมนอกจากคุยกับถ้าเราบอกว่าเราเข้าไปที่สาขาของบริษัทอย่างเดียวเนี่ยเราจะได้ข้อมูลด้านเดียวเขาก็ต้องบอกว่าเราจ่ายแล้วอะไรเราก็ต้องเข้าไปพบกับผู้ประกันด้วยถูกโอเคอันนี้เราพอเห็นภาพแล้วนะฮะวิธีการบริหารจัดการแล้วก็เกณฑ์ต่างๆ และรวมถึงการทำงานเชิงรุกของคปภ.ที่ลงไปในพื้นที่ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมคราวนี้ในมุมของประชาชนคปภ.มีการแนะนำอย่างไรไหมว่าถ้าสมมุติเกิดผมเป็นผู้ประสบภัยผมซื้อประกันกับบริษัท ABC อะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่หรือว่ามีข้อแนะนำที่ประชาชนคนที่ซื้อประกันต้องทำเช่นสมมุติเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องเก็บหลักฐานยังไงรูปถ่ายอะไรยังไงขั้นตอนในการเคลมมีคำแนะนำไหมข้อที่1นะข้อที่2ครับต้องบอกจริงนะฮะถึงแม้เราพยายามที่จะกำจัดสแกมเมอร์นะสแกมเมอร์มันก็มาจากกัมพูชานะฮะอันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเลยนะครับมันก็ยังมีคนที่โทรมาครับแล้วก็มาหลอกว่าเป็นบริษัทประกันบ้างแหละนู่นนี่นั่นบ้างแหละจนบางทีหลงเชื่อแล้วประชาชนหลงเชื่อซื้อไปทางคปภ.เองตระหนักถึงปัญหานี้ไหมและข้อที่2ถ้าตระหนักถึงปัญหานี้วิธีการป้องกันหรือแนะนำมีวิธีการอย่างไรหรือทำอะไรบ้างในหมวดนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆครับ
สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ทุกเช้าวันเสาร์การ์ตูนสนุกรออยู่ Mars Rider Sage และ Wonderful Pretty Kill ห้ามพลาด ตื่นมาเจอกัน 7 นาฬิกาตรง ทางช่อง 7 HD ที่นี่ที่เดียว เพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ ผมเชื่อว่าเร็วกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเยอะไม่เคลียร์อยู่ดีครับ ไม่ปกติแน่ พบกับผมทินโชค กมลกิจในรายการถกไม่เถียงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:20 นาทีเป็นต้นไป เงินทองของจริง สัปดาห์นี้พบกับเจาะลึกเทรนด์ธุรกิจน่าจับตามอง 2569 เดือนเดียวเท่านั้นคนละครึ่งเฟส 2 รายการเงินทองของจริง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 นาทีทางช่อง 7 HD กด 35 สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ ก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านรองอดิศรนะฮะท่านรองครับเอางี้ผมเข้าประเด็นเลยนะครับครับผม ขั้นตอนที่ประชาชนคนทั่วไปที่ซื้อประกันภัยต่างๆเลยนะครับขั้นตอนในการเคลมสมมติเกิดปัญหาท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างให้กับประชาชนคนทั่วไปในการปฏิบัติเพื่อที่จะไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบครับคือต้องเรียนตรงๆนะครับเพราะมีหลายคนคอมเพลนบ้างนะฮะก่อนหน้านี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทประกันเพราะมันมีหลากหลายเหลือเกินนะครับท่านมีคำแนะนำยังไงฮะในการผมเรียนอย่างนี้โดยปกติเนี่ยนะครับเราควรเก็บหลักฐานของความเสียหายนะครับแล้วก็แจ้งบริษัทนะบริษัทควรเข้ามาในเวลาอันสมควรนะครับถ้าไม่เข้ามาติดต่อคปภ.เลยนะแต่ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้นะครับความเสียหายกระจายเป็นวงกว้างมากเลยนะครับสิ่งที่เราพยายามบอกประชาชนคือถ่ายรูปก่อนครับเพื่อจะเป็นหลักฐานว่ารถเราจมน้ำในระดับใดบ้านเราเนี่ยน้ำสูงในระดับใดนะครับเพื่อจะเป็นหลักฐานจริงๆว่าเมื่อคนของบริษัทประกันมาน้ำอาจจะลดแล้วนะแต่ว่าเรามีหลักฐานตรงนั้นบวกกับรอยน้ำต่างๆมันจะบอกว่าสเกลของความเสียหายอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าบอกว่าเคสปกติต้องทำอะไรอีกจริงๆเมื่อเขามาเขาออกใบเคลมให้นะครับโดยหลักการเราก็ต้องเตรียมพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องกรมธรรม์ไม่มีก็ไม่ต้องกังวลนะครับเล่มขนส่งหายไปก็ไม่ต้องกังวลเพราะกรมการขนส่งก็ร่วมมืออย่างเต็มที่ลิงก์ทุกอย่างแล้วใช่ครับก็แค่บอกชื่อนามสกุลบัตรประชาชนเลขถ้าจำได้อะไรแต่สิ่งสำคัญจริงๆสำหรับอย่างเคสรถน้ำท่วมเนี่ยนะที่เราแนะนำก็คืออย่าสตาร์ทรถอย่าเคลื่อนรถด้วยตัวท่านเองนะครับเพราะจะมีผู้เชี่ยวชาญกว่านะครับบริษัทประกันเนี่ยเอารถสไลด์ลงไปเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ในเที่ยวนี้เหรอฮะถูกครับแล้วก็ผู้บริหารสินใหม่ระดับสูงเราบอกเขาว่า
ผู้บริหารสินไหมจากกรุงเทพต้องลงพื้นที่นะครับซึ่งหลายบริษัทส่งระดับสูงลงไป เพื่อมีอำนาจตัดสินใจเลยลดสไลด์ลงไปเยอะมากของบริษัทประกัน เพราะว่าในวันนี้เราบอกว่าต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่แค่สไลด์รถของตัวเอง แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐขอความช่วยเหลือนะครับรถกีดขวางทั้งหลายคุณต้องจัดการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อแนะนำก็คืออย่าสตาร์ทรถเองนะครับอย่าเคลื่อนรถเองถ้าไม่จำเป็น เพราะว่ามันเหมือนโทรศัพท์ตกน้ำครับและสิ่งที่แรกที่คุณควรทำคือปิดนะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับมันเป็นข้อมูลคือเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาพอตอนน้ำท่วมเป็นข่าวดังทุกคนพูดถึงมากมายต่างๆนาโอ้ทุกคนลงพื้นที่แบบช่วยกันแข่งขันอันนี้คือดีมากเลยนะครับแต่ผมเคยพูดในรายการเนาะว่าเดี๋ยวคอยดูว่าหลังที่เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนในการเยียวยาเนี่ยมันสำคัญกว่าและเนี่ยผมถึงได้เรียนเชิญท่านให้เกียรติรายการนะครับมาพูดคุยถึงประเด็นเรื่องของประกันเพราะอันนี้เป็นหนึ่งในท็อปคำถามที่คุณผู้ชมที่เจอปัญหาในพื้นที่ถามเข้ามา และก่อนหน้านี้ก็มีปะปายที่ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับอย่างเช่นรถชนประกันก็จะมีถามเข้ามาเหมือนกันหรือบ้านโดนขโมยขึ้นประกันไม่รับนึกออกไหมฮะทั้งที่เราซื้อประกันตัวนี้ไปแล้ว1 2 3 4อันนี้ก็จะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆซึ่งเนี่ยมันคือขั้นตอนในการเยียวยาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีประกันอยู่ก็สบายใจได้นะตรงนี้ถ้าเขารู้ว่าเขาซื้อที่ไหนโทรหาบริษัทเลยครับกรมธรรม์ไม่ต้องใช้ครับมีข้อมูลของท่านถ้าไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนโทรหาคปภ.สายด่วน1186เราเปิด24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เกิดสถานการณ์1186นี่คือสายด่วนของคปภ.นั่นหมายความไม่ใช่แค่สถานการณ์เฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวนะฮะปกติแล้วเนี่ยเปิดตามเวลานะครับตามเวลาราชการนะครับแต่วันนี้ตั้งแต่เกิดน้ำท่วมเปิด24ชั่วโมงเลยนะครับแล้วต้องเรียนว่าถ้าถามความจริงใจของหน่วยงานเราในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เนี่ยท่านที่อยู่ในพื้นที่ภาค9เองจังหวัดที่น้ำท่วมภาคใต้ทั้งหมดท่านเข้าเว็บไซต์เข้าเพจของเราของจังหวัดนั้นๆเราให้เบอร์สำนักงานและเราให้เบอร์ท่านผอ.ทุกคนนะครับเราทำงานกันแบบนั้นเลยครับโอ้โหวันนี้แฮนด์ซอนมากนะนี่แฮนด์ซอนมากเลยนะทีมเราอยู่ในพื้นที่นะไม่ได้มีวันหยุดนะครับตอนนี้นะครับที่เข้าไปช่วยดูแลเรื่องต่างๆเนี่ยทีมเราไม่มีวันหยุดงั้นเมื่อผมถามท่านผมไม่แน่ใจว่าท่านจะตอบตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าแค่น้ำท่วมที่ภาคใต้ครั้งนี้ครับมีการเคลมเป็นกี่เคสพอทราบตัวเลขไหมตัวเลขเนี่ยผมต้องเรียนนะจริงๆตัวเลขเนี่ยมันเป็นการอัปเดตทุกวันนะครับแล้วก็แต่ละสื่ออาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ตัวเลขของคปภ.เนี่ยนะครับตัวรถก็ 20,000 กว่าคัน20,000 กว่าคันเลย20,000 กว่าคันครับมันจะทำให้เสถียรภาพของบริษัทประกันมีปัญหาไหมผมถามตรงๆเลยผมเรียนอย่างนี้เพราะว่าคนเอาประกันบางทีก็กังวลไงเฮ้ยเคลมกันเยอะเหลือเกินแล้วฉันจะได้รับเคลมไหม20,000 กว่าคันเนี่ยตกประมาณ 5,000 กว่าล้านเนี่ยตัวเลขคร่าวๆนะครับอาจจะรวมทรัพย์สินอีกผมประมาณเผื่อเลยมันเป็นความเสียหายรุนแรงของพื้นที่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นปี54ถ้าเราเทียบปี54นั้น400,000 กว่าล้านแล้วผมเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือภัยที่เป็นภัยน้ำท่วมเป็นภัยปกติเราเรียกว่าเป็นภัยปกติที่มันเกิดขึ้นตามรอบพื้นที่นี้อาจจะ5 ปีครั้งหนึ่งนะความรุนแรงระดับนี้อาจจะ20 ปีครั้งหนึ่ง100 ปีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นบริษัทประกันมีการบริหารความเสี่ยงมีการทำประกันต่อนะครับจริงๆคปภ.เนี่ยมีการใช้ทฤษฎีของการทดสอบนะครับที่เขาเรียก stress test นะภาวะวิกฤตโดยการช็อกตัวเลขทางการเงินด้วยปัจจัยที่เป็นปัจจัยเรื่องภูมิอากาศด้วยนะครับเราพบว่าความทนทานของบริษัทเนี่ยสามารถจะอยู่รอดได้แน่ๆนะครับในเคสนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับสิ่งที่เราซีเรียสตอนนี้คือจ่ายให้ไวอันนี้สำคัญที่สุดเลยฮะต้องจ่ายให้ไวเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนเขารอไม่ได้นะฮะนาฬิกามันเดินไปเรื่อยๆนะฮะการทำมาหากินของเขาก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะครั้งนี้ก็ถือว่าหนักสำหรับพื้นที่นะทางภาคใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่คราวนี้มีอีกประเด็นหนึ่งต่อเลยนะครับแน่นอนคุณผู้ชมพูดมาทั้งหมดผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่าความสำคัญของการทำประกันมันอยู่ตรงไหนนะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมศึกษามามากพอแล้วแหละนะครับว่าเฮ้ยต้องทำประกันนู่นนี่นั่นแต่อย่างน้อยอยากจะให้ท่านเสริมนิดนึงนะฮะย้ำนิดนึงนะว่าไอ้การเลือกนะการซื้อประกันนะครับไม่ได้ไปเจาะจงบริษัทอะไรใดทั้งสิ้นนะครับแต่ให้เป็นแนวทางนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่าคนสนใจเรื่องของการซื้อประกันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประกันสุขภาพ
อันนี้สำคัญเลยนะประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันนู่นนี่นั่นนะฮะท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ผมเรียนอย่างนี้นะฮะเวลาคนเดินเข้ามาสมมุติจะขายประกันเรานะพฤติกรรมที่เหมาะสมที่สุดคือถามเราครับว่าเรากังวลเรื่องอะไรถามเราว่าเราทำอะไรอยู่แล้วพยายามแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของเรานะครับถ้าถามว่าเลือกบริษัทยังไงต่อนะครับผมมีตัวชี้วัด2เรื่องให้ดู1คือฐานะการเงินของบริษัทโอเคครับอัตราส่วนฐานะเงินกองทุนของบริษัทปรากฏอยู่ในเว็บไซต์คปภ.นะครับเราเรียกว่าค่าคาเรโชนะครับโดยหลักการเรากำกับดูแลเราต้องการ 140% ขึ้นไปนะครับสมมุติมีเงิน100 บาทมีหนี้100 บาทอันนี้คือ 100% เท่าทุนนะครับเราต้องการมีทรัพย์สินเหนือกว่าหนี้สินถ้าคุณเจอบริษัทที่ 150% แปลว่ามีทรัพย์สินเหนือกว่าหนี้สินพอสมควร 200% ยิ่งดีมั่นคงนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับเรื่องพฤติกรรมที่เขามีกับผู้บริโภคนะถ้าท่านบอกว่าท่านลังเลระหว่าง3บริษัทนี้แม่มั่นคงเหมือนกันเลยนะเสนอเบี้ยมาใกล้เคียงกันเข้าเว็บไซต์คปภ.ครับเรามีข้อมูลการกระทำผิดที่บริษัทเคยทำผิดพรบประกันภัยลงเอาไว้นะครับบางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ประกันแต่บางเรื่องผู้ประกันน่าจะสนใจเช่นใช้แบบข้อความที่ไม่ได้ขอรับความเห็นชอบจากนายทะเบียนกรมธรรม์เป็นสินค้าควบคุมนะครับไม่ต่างกับยานะเพราะฉะนั้นยาต้องผ่านอย.กรมธรรม์ต้องผ่านคปภ.นะถ้าขายโดยไม่ขอเรานะผู้บริโภคอาจจะต้องระวังนะครับหรือประวิงการจ่ายสินใหม่เป็นประจำอันนี้ก็คือคุณจะมีฐานะมั่นคงยังไงไม่สำคัญแล้วล่ะเพราะคุณจ่ายสินใหม่ล่าช้าไงเพราะฉะนั้น2สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้กันจะต้องดูครับแล้วเรามีวิธีการตรวจสอบเพราะชั่วโมงนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็โดนผมก็โดนโทรเข้ามาถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับพี่เอาประกันไหมนู่นเนี่ยขายกันจังเหลือเกินเราก็ไม่แน่ใจไอ้คนที่อยู่ในปลายสายเขาก็อ้างนะรู้ข้อมูลหมดเลยนะครับอายุบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้ท่านเราจะตรวจสอบยังไงครับคือช่องทางการตรวจสอบการติดต่อคปภ.หลักๆจะมี3ช่องทางนะครับช่องทางที่1ก็คือโทรสาย1186นะฮะอันนั้นเป็นทางโทรศัพท์นะครับสะดวกกว่านั้นถ้าเราใช้ LINE นะครับมี @OIC Connect เป็น LINE Official ของเรา OIC Connect ครับก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ครับหรือไม่ก็เข้าเว็บไซต์นะครับ www.oic.or.th ครับนี่คือช่องทางในการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนใช่ครับหลักๆเข้ามาได้เลยนี่ของปภ.หมดเลยใช่ไหมฮะถูกต้องครับอันนี้เชื่อถือได้เลยใช่ไหมฮะอันนี้เชื่อถือได้แน่นอนครับแต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะมีพวกปลอมเนาะมีปลอมเข้ามานะครับแล้วก็แฝงตัวนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญผมเชื่อว่าทางคปภ.น่าจะใช้เทคโนโลยีถ้าที่ผมฟังตั้งแต่ตอนต้นของรายการนะมีการพูลเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาลิงก์มีการใช้ Data มีการใช้ระบบ AI นะครับมีใช้ระบบใช้ AI อันนี้ผมสนใจคุณผู้ชมครับอย่างนั้นให้คุณผู้ชมไปต่อกันที่ออนไลน์ของเราเลยนะครับ YouTube ครับ Telo Digital Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อกับท่านรองอดิศรนะครับสำหรับทีวีตรงนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technologyกลับมากันต่อนะครับในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับท่านอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่นะครับอย่างที่ผมเรียนไปในช่วงของทีวีนะฮะคุณผู้ชมครับก็แน่นอนแหละ
เรื่องของการกำกับดูแลของคปภ.นะฮะกับบริษัทประกันภัยต่างๆ จากเหตุการณ์โดยเฉพาะเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ ตอนที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดใหม่เรื่องของทุกคนก็ไปมารุมประตุ้มนะฮะมีข่าวออกมาทุกวันทุกคนให้ความสนใจมาก แต่พอสถานการณ์มันดีขึ้นน้ำลดลงไปแล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากน้ำลดเนี่ยสิฮะอันเนี้ยสำคัญยิ่งกว่า เพราะมันคือชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนนะที่เขาจะต้องได้รับการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเยียวยาจากภาครัฐ หรือว่าเรื่องของประกันภัยต่างๆที่เขามีสิทธิ์อยู่นะครับคุณผู้ชมและหนึ่งในคำถามที่ถามกันเข้ามานะก็คือแล้วฉันจะได้เงินประกันไหมแล้วฉันจะเคลมยังไงแล้วพอเคลมไปปุ๊บเนี่ยถ้าฉันเจอปัญหานะฮะแล้วฉันจะไปยังไงต่อนะครับเราก็รวบรวมมาแล้วก็มาพูดคุยแล้ววันนี้ท่านรองก็ให้เกียรติกับรายการมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้วผมเชื่อว่าท่านรองพูดในทีวีในหลายประเด็นที่มันจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งนะครับแต่ยังค้างคาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาขายประกันครับอันนี้คือแบบตรงไปตรงมาเลยนะท่านฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็เจอเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้ง SMS บ้างแหละนะฮะส่งมานะฮะมีลิงก์กดสมัครประกันภัยเบี้ยเท่านี้โอ้โหสามารถประกันนะสามารถที่จะทำได้เลยไม่ต้องตรวจสุขภาพบ้างแหละนะฮะหรือว่าประกันได้เลยโอ้โหเบี้ยน้อยนะสามารถทุนประกันสูงหรือแม้แต่กระทั่งโทรมาโดยที่มีข้อมูลของเราครับเราก็ตกใจมีข้อมูลของเราได้อย่างไรแต่บางทีเขาก็อ้างว่าเขาอยู่บริษัทนี้ซึ่งมันตรงกับบริษัทที่เราซื้อประกันอยู่แล้วจะอัพประกันไหมคะหมายถึงว่าเพิ่มแบบศักยภาพของประกันคราวนี้ทางคปภ.ผมเชื่อว่าจะต้องตระหนักเรื่องนี้ดีอยู่แล้วครับมีแนวทางในการที่จะให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจหรือมั่นใจได้ไหมฮะว่าไอ้คนที่โทรมาหรือโบรกเกอร์ที่โทรมาหรือคนที่อ้างว่าอยู่บริษัทนู้นบริษัทนี้เราจะตรวจสอบยังไงเพื่อให้มั่นใจว่าคนเหล่านี้คือไม่ใช่มิจฉาชีพซึ่งมิจฉาชีพก็มีนะฮะคอร์เซ็นเตอร์มีนะ ยังไงดีครับท่านคือในเบื้องต้นก่อนนะครับการที่เขาติดต่อหาเราเนี่ยนะครับประกาศเสนอขายถ้าเป็นตัวแทนในหน้าจริงคนจากบริษัทประกันจริงเนี่ยประกาศเสนอขายของเราบอกว่าข้อมูลที่คุณใช้ติดต่อลูกค้าต้องได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าข้อมูลเขาได้มาโดยไม่ชอบอันนั้นเขามีโทษว่ากันไปตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าถามว่าคนโทรมาเป็นตัวแทนจริงไหมเป็นโบรกเกอร์จริงไหมนะครับเรามีวิธีการตรวจสอบนะสมมุติโดยหลักการอยู่แล้วประกาศต้องบอกว่าต้องบอกชื่อบอกเลขที่นะโจรก็รู้ครับเขาก็จะบอกชื่อบอกเลขที่นะชื่อกับเลขที่นี้เช็คได้อย่างไรนะครับเช็คผ่านเว็บไซต์คปภ.ก็ได้นะครับเช็คผ่าน Line Application @OIC Connect ก็ได้เช็คผ่านแอปพลิเคชันของเราเลยรอบรู้ประกันภัยก็ได้โทรสายด่วน1186ก็ได้นะครับนี่คือช่องทางที่ประชาชนสามารถเข้าถึงแล้วเช็คได้เลยว่าคนที่คุยกับเราตกลงใช่ป่ะว่าเป็นตัวแทนนี่นะเช็คที่เดียวเลยที่คปภ.ได้เลยไม่จำเป็นจะต้องสมมุติเขาอ้างว่าเป็นบริษัทกกค.เราก็ต้องถามไปบริษัทค.เขาไม่ต้องคนที่จะขายประกันต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คที่ Line @OIC Connect ได้เลยเช็คที่แอปพลิเคชันเช็คบนเว็บไซต์คปภ.ได้เลยคีย์ชื่อนามสกุลหรือคีย์เลขใบอนุญาตของเขาขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่บริษัท ABC หรือ1 2 3เลยแล้วแต่ทุกอย่างมันคอนเนคมาที่คปภ.มันต้องมีถูกครับต้องมีข้อมูลต้องมีฐานข้อมูลอยู่นี่นะครับหลังจากนั้นต้องเรียนว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยการเสนอขายเป็นส่วนหนึ่งนะครับการที่บอกพูดอะไรที่มันเกินจริงนะครับเราต้องระวังนะครับมันถูกเกินไปหรือเปล่าทำไมเทียบกับเบี้ยที่เราจ่ายมันถูกเกินครึ่งได้เลยเหรอนะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะครับถ้ามีการเสนอขายประกันมีการตกลงใจซื้อประกันกันเรียบร้อยสมมุติตรวจสอบแล้วนะครับภายในสมมุติ3 วัน 7 วันนะครับสิ่งที่เราคาดหมายคือเราควรได้รับการติดต่อจากบริษัทหรือได้รับเอกสารที่เป็นกรมธรรม์ประกันภัยถ้าไม่มีนะครับควรจะโทรแจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนท่านอย่างนี้ครับคปภ.เนี่ยเป็นองค์กรที่ใช้ระบบAI ระบบฐานข้อมูลในการดูแลกำกับดูแลบริษัทประกันรวมทั้งป้องกันหลายๆเรื่องเยอะมากนะครับเรามีการตรวจสอบบริษัทโดยการประมวลผลออนไลน์นะครับเรามีการตรวจสอบเคลมนะครับคือการเรียกร้องสินไหมที่ผิดปกติอย่างกรณีการจัดฉากฆ่าเนี่ยนะครับเราก็เคยตรวจพบนะครับกรณีที่ทุนประกันในช่วงใกล้ๆกันสูงเกินปกติแล้วกลายเป็นการมีการฆาตกรรมเราก็เคยตรวจพบนะเคสของตัวแทนในหน้านะเราจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวแทนในหน้าที่หลอกลวง
ตัวแทนในหน้าจริงๆ ตอนนี้เราก็กำลังทำฐานข้อมูลตัวแทนในหน้านะครับเพื่อจะจัดโซนสีของเขาจัดกลุ่มสีตัวแทนในหน้านะครับโดยหลักการเนี่ยเราบอกว่าถ้าคุณทำผิดโดนเพิกถอนใบอนุญาตคุณห้ามขาย 5 ปี 5 ปี ห้ามเป็นตัวแทนนะคุณจะกลับมาใหม่ต้องพ้น 5 ปีไปแล้วนะครับเคสแบบเนี้ยนะครับคนที่เดินมาที่บริษัทประกันเนี่ยนะเพื่อสมัครนะเขาจะไม่บอกว่าตัวเองเคยทำผิดอะไรเขาจะบอกว่าประวัติเขาขาวสะอาดเพื่อจะรับเป็นตัวแทนตอนนี้เราจะมีระบบฐานข้อมูลพวกนี้ที่สามารถตรวจสอบได้นะบริษัทประกันรับใบสมัครปุ๊บเขาตรวจสอบได้เฮ้ยอยู่สีแดงนี่คุณถอนใบอนุญาตอยู่นะคุณไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะครับสีเขียวโอ้โหคุณประวัติขาวสะอาดนะครับสีส้มนะครับคุณเคยโดนถอนใบอนุญาตมาแล้วแต่พ้น 5 ปีแล้วบริษัทประกันก็ต้องใช้ดุลพินิจครับว่าเขาจะรับคนนี้ไหมนะเพราะคนนี้ก็จะไปขายในนามของบริษัทแล้วถึงเวลาถ้าเกิดปัญหาขึ้นบริษัทต้องร่วมรับผิดชอบกับการกระทำของตัวแทนนะครับระบบนี้ก็จะเป็นระบบอีกระบบหนึ่งนะครับที่ในอนาคตเราจะให้ตัวแทนสามารถเปิดให้ลูกค้าดูว่าคุณคือใครนะครับอายุการทำงานกี่ปีและคุณเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มหรือว่าสีอะไรกันแน่นะครับแล้วทางบริษัทประกันเองเขาให้ข้อมูลหรือว่าให้ความร่วมมือกับคปภ.ในโบรกเกอร์ที่มีปัญหาอย่างไรครับ เราได้รับข้อมูลและความร่วมมือค่อนข้างดีนะครับอย่างเคสที่เราบอกว่าจะมีการจัดกลุ่มนะครับสีของตัวแทนในหน้านะครับเพื่อจะสร้างความโปร่งใสแล้วก็ป้องกันคนที่จะเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจและผู้ประกันนะครับครั้งแรกนะครับผมเองเชื่อว่าสมาคมประกันชีวิตสมาคมวินาศภัยประกันวินาศภัยคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแต่เรามีความกังวลถ้าพูดตามตรงนะเรากังวลว่าสมาคมในหน้ากับสมาคมตัวแทนอาจจะไม่เห็นด้วยนะแต่พอเราเรียกประชุมปุ๊บเนี่ยนะครับสมาคมในหน้าประกันภัยไทยสมาคมตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงินบอกคปภ.ว่ากรุณาทำให้เต็มที่เราซัพพอร์ตเต็มที่เพราะแยกคนดีออกจากคนไม่ดีทำไมผมถึงถามประเด็นนี้เพราะว่าทางถกไม่เถียงเองเราทำเคสเรื่องของประกันอะหลายเคสถูกต้องไหมครับหนึ่งในนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวิธีการแล้วกันนะฮะเป็นโบรกเกอร์จริงเนาะใช่ไหมเป็นเอเจนต์จริงเนี่ยบอกกับลูกค้าเพราะไว้ใจกันไงโอนเงินมาให้ฉันนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มให้นะเป็นล้านเก็บมาเป็นล้านสุดท้ายมารู้อีกทีนึงคุณก็ไม่ได้ซื้อประกันให้ฉันเนี่ยก็คือด้วยความไว้ใจตัวโบรกเกอร์พอมาออกรายการเสร็จปุ๊บหนทางก็คือพอเขารู้ตัวแล้วบริษัทผมไม่พูดชื่อนะแต่สุดท้ายปุ๊บมีการนัดไปไกลเกลี่ยแล้วจ่ายตังค์คืนครับจากโบรกเกอร์คนนี้เขาเนี่ยคนแบบนี้ไม่ได้ถูกระบุให้เป็นสีแดงหรืออะไรใช่ไหมครับเพราะเขาไปดีลกันเองเคลียร์กันเองจ่ายตังค์คืนผมต้องเรียนงี้ก่อนว่ามันจะเป็นสีแดงเมื่อมีการส่งเรื่องนะครับมาที่เราสมมุติบริษัทส่งเรื่องมาที่เราผู้ร้องเราหรือเราตรวจพบอันนี้เป็นสีแดงแน่นะครับแต่ถ้าเขาไปจัดการบริหารจัดการผมต้องเรียนอย่างนี้ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาทำผิดเขาควรจะกลัวครับเพราะว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องนะครับแต่เดิมมาเนี่ยมันมีแค่เรื่องเดียวก็คือเราจับได้ว่าเขาโกงเบี้ยเราถอนใบอนุญาตเราทำอย่างอื่นต่อไม่ได้ละนะครับคปภ.ไม่มีอำนาจไปต่อนะที่เหลือเป็นอำนาจของผู้เอาประกันที่จะต้องไปตำรวจแจ้งความเป็นคดีอาญาไปเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวนี้คุณเก็บเบี้ยแล้วไม่นำส่งข้อหนึ่งผมถอนใบอนุญาตคุณนี่คือโทษทางปกครองโทษอาญาคุณมีโทษจำคุกด้วยนะฐานช่อฉนประกันภัยนะเราเป็นผู้เสียหายด้วยครับคปภ.สามารถเป็นผู้เสียหายด้วยในยุคก่อนผมต้องเรียนข้อเท็จจริงนี้ในยุคก่อนเนี่ยเราพยายามช่วยผู้เอาประกันนะครับโดยการนำไปที่พนักงานเจ้าหน้าที่ช่วยทำสำนวนแต่ว่ามิจฉาชีพก็จะมาดีลทีละคนคืนเงินให้ได้ไหมถอนเรื่องถอนฟ้องเถอะไกลเกลี่ยคืนเงินถอนไปถอนมาคือคปภ.ไม่ใช่ผู้เสียหายครับผู้เสียหายถอนหมดแล้วเจ้าหน้าที่ไปต่อไม่ได้นะครับพอเราปรับกฎหมายเป็นช่อฉนประกันภัยปุ๊บคปภ.ร่วมนะอยู่ในคดีด้วยแปลว่าไม่ต้องหนีครับคือแม้คุณจะชักชวนให้คนเหล่านั้นถอนไปหมดเราเห็นว่าพฤติกรรมคุณมันเลวร้าย
เรายืนยันว่าเราดำเนินคดีต่อ และเราได้รับความร่วมมืออย่างดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากปอสนะครับกองปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจใช่ครับ โหนี่ดีมากเลยนะผมเพิ่งทราบนะฮะเนี่ย คปภมี MOU กับสอบสวนกลางครับแล้วก็ทำงานร่วมกับปอสอยู่ครับ งั้นสื่อสารไปเลยนะฮะใครที่เป็นเอเจนต์หรือเป็นโบรกเกอร์แล้วก็ไปเอาเบี้ยประกันของลูกค้าของคุณแล้วไม่ไปจ่าย นี่คือแล้วก็พยายามที่จะพอเรื่องมันแดงมาแล้วพยายามที่จะคืนเงิน คุณหนีไม่ได้แล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายถ้าคุณผิดจริงเนี่ยคปภสามารถที่จะดำเนินการทางกฎหมายทางคดีอาญากับคุณด้วยนะฮะเพราะที่ผ่านมามันก็เกิดว่าเขาไปดีลกันเองสุดท้ายผมเข้าใจมุมของผู้บริโภคนะครับคือเขาก็เดือดร้อนถูกต้องไหมฮะพอเรื่องแดงขึ้นมาแล้วเขายอมจ่ายตังค์อ่ะทำไมเขาก็ตัดสินใจผมไม่ได้โทษผู้เสียหายเลยตัดสินใจรับเงินแล้วก็ถอนแจ้งความ ผมเรียน เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้เงิน ไม่แปลก อันนี้ไม่แปลกเลยผมไม่ได้โทษผู้เสียหายแต่พอท่านบอกว่าเฮ้ยคปภเป็นผู้เสียหายร่วมด้วยนะแล้วคปภเฮ้ยถ้าเห็นว่าคุณร้ายแรงแบบนี้ปล่อยอยู่ในสังคมไม่ได้นะแล้วดำเนินการต่ออันนี้ดีมากเลย ผมเรียนอย่างนี้ครับคุณไม่ใช่แค่ผู้เสียหาย ฮะ เมื่อก่อนขนาดบริษัทประกันเองเนี่ยคือไม่มีใครอยากเป็นความ ถูกครับ นะพอเขาโกงเงินไปปุ๊บเขาเอาเงินมาคืนคนไทยเอาหยวนๆแล้วกัน แต่ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้บั่นทอนนะครับแล้วก็เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับการโกงเงินจากระบบประกันในรูปแบบต่างๆเนี่ยทำให้ส่งผลกระทบกับเบี้ยประกันของคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงเราต้องดำเนินคดีเป็นความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีโอ้ดีนะนี่ผมถามนี่โดยที่ผมก็ไม่รู้นะว่าทางคปภมีอำนาจในการที่จะไปแจ้งความเพิ่มเติมครับถูกต้องไหมฮะใช่ครับแล้วพวกนี้ก็จะกลายเป็นคดีสีแดงไปพวกนี้ถ้าสมมติเกิดเขาผิดก็เป็นเขาโดนเพิกถอนเขาก็สีแดงแล้วครับแล้วเขาก็จะโดนคดีอาญาอาจจะโดนจำคุกนะครับหลัง5 ปีไปปุ๊บเขาจะเป็นสีส้มนะครับเวลาเขาเดินไปสมัครแล้วเขาบอกประวัติขาวสะอาดบริษัทขี่เข้าไปปุ๊บก็จะเจอเด้งขึ้นมาสีส้มจะรับไหมล่ะครับคุณรับได้นะครับแล้วแต่ดุลพินิจท่านแต่ถ้าคุณรับคุณต้องรู้ว่ามันอาจจะมีความรับผิดที่ตามมาก็แล้วแต่ดุลพินิจครับอันนี้ใช้ระบบพวก AI พวกเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการคือมีการประมวลผลข้อมูลในทุกด้านครับอย่างนี้ท่านครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ายังสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของบริษัทประกันต่างๆนะครับไม่ได้เจาะจงบริษัทไหนนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถที่มาคปภได้เลยถูกต้องครับทั้งสำนักงานจังหวัดสำนักงานเขตในกรุงเทพและส่วนกลางของเราที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับรวมทั้งถ้าไม่สะดวกนะครับสายด่วน1186นะครับโทรได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายอะไรนะสินไหมทดแทนล่าช้าใช่ครับก็สามารถที่จะร้องเรียนได้ขอความเป็นธรรมแต่ต้องร้องบนพื้นฐานความเป็นจริงนะไม่ใช่เขามีระยะเวลาของเขาอยู่นะใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าพอประเด็นแรกเราไปแค่วันเดียวแล้วก็ร้องเรียนเลยมันก็ไม่ได้ใช่แล้วก็ต้องเรียนว่าบนพื้นฐานของความครบถ้วนของเอกสารถ้าในกรณีปกตินะสมมุติว่าเราบอกว่าทรัพย์สินแล้วถูกโจรกรรมไปนะสิ่งพื้นฐานที่จะต้องยื่นก็คือใบแจ้งความถ้าเอกสารครบแน่นอนครับเราก็จะถามติดตามบริษัทประกันว่าคุณมีเวลาจำกัดนะครับเพื่อจะดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วการตรวจสอบบริษัทประกันก็สามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของคปภ.ด้วยเช่นเดียวกันผมว่าเนี่ยมันจะช่วยคุณผู้ชมให้ได้มีข้อมูลผู้บริโภคได้มีข้อมูลว่าบริษัทประกันภัยแต่ละบริษัทเป็นอย่างไรเราเห็นภาพกว้างในฐานะเรื่องความมั่นคงกับเรื่องพฤติกรรมเราเห็นภาพกว้างก่อนอันเนี้ยความมั่นคงกับส่วนหนึ่งไอ้พฤติกรรมเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันสำคัญครับว่าดึงเชงเรื่องของการจ่ายสินไหมทดแทนหรือเปล่าหรือมีเคสร้องเรียนต่างๆอะไรหรือเปล่ามันก็จะมีข้อมูลตรงนั้นครับเพราะแสดงว่าโอ้ถ้ารัดกุมขนาดนี้ผมว่าบริษัทประกันก็ไม่กล้าตุกติกเลยนะคืออันนี้พูดตรงๆผมต้องเรียนว่าบริษัทประกันจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้เพราะว่าการที่คุณสร้างชื่อเสียงคุณขึ้นมาเนี่ยนะครับจ่ายค่าโฆษณามากมายนะครับถ้าคุณมาโดนโฆษณาในเว็บไซต์คปภ.ว่าทำผิดอันนี้มีผลกระทบเยอะนะครับโอเค SMS ต่างๆอันนี้อยากจะฝากนิดนึงนะฮะเพราะมันก็มี SMS ที่บอกว่าสามารถสมัครประกันได้เลยเราไม่แนะนำครับไม่กดเลยจริงๆไม่แนะนำให้กดลิงก์เพราะในปัจจุบันเนี่ยลิงก์มีปัญหาเยอะมากเราไม่แนะนำให้กดลิงก์นะครับถ้าเป็นเบอร์ติดต่อบริษัทเราจะสบายใจกว่านะครับถ้าเขา SMS มาแล้วบอกว่านี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เราสามารถคีย์เข้าไปได้ครับสมมุติเขาบอกว่าชื่อบริษัท A คุณเสิร์ชเข้าไปคุณก็รู้แล้วครับบริษัท A ไม่ใช่เบอร์นี้
ในฐานข้อมูลของคปภ.ก็จะมีชื่อบริษัทและเบอร์โทรติดต่อ โอ้โหต้องบอกว่านี่คือแน่นมากเลยนะ แน่นมากในการที่จะปิดช่องโหว่ทุกๆมิติ แต่แน่นอนคปภ.คงไม่หยุดที่แค่นี้ก็คงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ถ้า เพิ่ม โจ ศัก ร ย ยัง ภาพ พัฒนาอยู่ เราจำเป็นต้องพัฒนาครับหน่วยงานของรัฐทุกแห่งจำเป็นต้องพัฒนานะครับเพื่อไล่กวดติดตามเขาเพื่อป้องกันประชาชนที่เราดูแลครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำท่วมที่ภาคใต้นะฮะคุณผู้ชมที่ทางคปภ.ทำงานเชิงรุกนะครับผมว่าในมิติอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทประกัน ครับ ประกันทุกรูปแบบประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันส่วนบุคคลประกันอุบัติเหตุต่างๆ ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ ทั้งหมดเลยครับ คปภ. ทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นที่เราสนทนากันมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแนวทางคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับมาหรือว่าอาจจะส่งลิงก์แนะนำให้เพื่อนดูตอนนี้แล้วก็จะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการทำงานตรงเนี้ยเป็นอย่างไร ซึ่งวันนี้อันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากแล้วผมแหมชอบเหลือเกินนะที่แบบพวกเอเจนต์เพราะมันคือหนึ่งปัญหาที่เราเจอไม่อย่าเรียกว่าหนึ่งปัญหาเลยครับหลายๆเคสที่เราเจอที่สุดท้ายเนี่ยคนที่ทำผิดเนี่ยเขายังอยู่ในสังคมต่อไปได้ เพราะว่าคนที่เสียหายจริงๆคือผู้ประกันตนเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องเพราะคืนเงินพอคืนเงินเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่เอาเรื่องพอไม่เอาเรื่องปุ๊บคนเหล่านี้ก็ยัง ไปหลอกคนอื่น ไปหลอกก็ยังดำเนินการอย่างนี้อยู่พอถึงเวลาปุ๊บก็คืนเงิน ถึงเวลาปุ๊บก็คืนเงินใครที่อาจจะหลงลืมไปก็เขาก็ได้ไปเลย ครับ ถูกต้องไหมฮะอันเนี้ยสำคัญครับคุณผู้ชมครับเอาละผมขออนุญาตนะฮะท่านฮะพูดคุยกันมานาน ขออนุญาตมอบของจากผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะฮะท่านนะนี่ฮะอันนี้ก่อนเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นี่ฮะท่านฮะหลายอย่างหน่อยนะฮะยาอมเสร็จปุ๊บดมต่อฮะท่าน ครับเหมือนจะเป็นลม ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะสีน้ำเงินแต่ทางเวยอันโอสถยังมียาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับซึ่งอันนี้ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นนะครับครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับและนี่ฮะท่านฮะเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายจาก Seagull Electric ไม่แน่ใจว่าท่านทำอาหารหรือเปล่านะฮะแต่ก็ เคยทำครับแต่ตอนนี้คงไม่มีเวลา มันลงพื้นที่นะฮะไปดูแลความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับต่อกันที่วันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับถ้ามีอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนเนี่ยคุณต้องวันเกิดนะกรดย้อนต้องวันเกิดครับเป็นยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ Compact ต่อกันที่ท่านนะยาธาตุน้ำขาวฮะอันนี้ของดีครับท่านครับ เหมือนผมจะปวดท้องเลย เหมาะเลยฮะตอนนี้ฮะยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวก
กดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อถ้าท่านตัดสินใจนะครับใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกนิดนึงฮะท่านลงพื้นที่บ่อย ครับ นะครับอาจจะต้องซักผ้าหน่อยท่าน ซักผ้า นี่นะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะฮะแบรนด์ Clean D ของ Big C ครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์นะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับขออีกนิดนึงแล้วฮะต่อกันด้วยครีมทามือครับอันนี้คือชน CHOL ครีมทามือนะครับพิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือใน Shopee Lazada นะฮะ TikTok หรือ Facebook ก็ได้นะครับหรือกดเข้าไปที่ตะกร้าช้อปปิ้งของ YouTube ณตอนนี้ได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับนี่ฮะมีสารสกัดต่างๆนะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆแท้เลยนะครับไม่มีน้ำหอมนะครับสารสกัดธรรมชาติเนี่ยของดีครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะนำเสนอเนื่องจากว่าแบรนด์ชนอโรมาทิกเนี่ยผมขายในศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะเอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับมาหลายปีแล้วนะฮะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติผมก็อยากจะแนะนำของดีๆที่ชาวต่างชาติยอมรับเนี่ยให้กับคนไทยได้ลองใช้ดูโดยครีมทามือเป็นหนึ่งใน SKU นะผมมีประมาณสัก50 SKU นะครับนี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะเป็นตัวเปิดใจครับราคาคุ้มค่าแน่นอนนะฮะลองไปดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ครีมทามือนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนครับลองดูนะฮะมันฟื้นฟูสภาพผิวมือได้ด้วยนะครับชนอโรมาทิกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมที่ชมรายการวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนแล้วก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ข้อมูลนี้ให้กับญาติสนิทมิตรสหายของท่านนะฮะที่อยากจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยซึ่งการประกันภัยในรูปแบบต่างๆเนี่ยผมแนะนำส่วนตัวนะฮะผมแนะนำให้ควรมีฮะเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราป้องกันนะครับหลากหลายรูปแบบแหละเราจะใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่บางทีเวลามันจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่มันคาดการล่วงหน้าไม่ได้แต่ถ้าท่านมีประกันมันจะช่วยท่านได้มากอย่างน้อยก็บรรเทาอยู่ขอบคุณท่านมากอาจจะให้ท่านปิดท้ายนิดนึงเรื่องของการซื้อประกันหรือหลักประกันที่ประชาชนคนทั่วไปควรจะมีนิดหนึ่งฮะท่านเชิญนิดหนึ่งครับคือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับประกันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คอยดูแลเราบริหารความเสี่ยงในชีวิตให้เรานะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ทำมาหากินถ้าพูดกันตรงๆนะครับถ้าเราบอกว่ามันไม่ใช่ของสำหรับคนรวยนะครับมันเป็นของสำหรับคนอย่างเรานะครับถ้ารวยมากๆเขามีเงินเยอะนะครับที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคนเหล่านั้นกลับซื้อประกันเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราทำมาหากินนะเรารับความเสี่ยงได้จำกัดนะเราต้องมีประกันภัยครับนะตอนนี้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสที่จะเกิดภัยที่เราคาดไม่ถึงเยอะขึ้นฝนตกมากขึ้นลมแรงขึ้นแผ่นดินไหวเกิดมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อประกันอัคคีภัยอาจจะต้องมีภัยเพิ่มอื่นนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนไปซื้อประกันความเสี่ยงภัยทรัพย์สินซึ่งคุ้มครองภัยหลักทุกชนิดนะครับก็จะทำให้เรามีความอุ่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับแนะนำครับวันนี้ขอบคุณท่านรองอดิศรมากๆนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเราเป็นประโยชน์จริงๆเลยนะครับท่านครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการโทรไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการโทรไม่เถียงครับทั้งหมดนี้คือโทรไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับ
ข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง